วัสดีค่ะทุกคนเติมเสบียงเนื้อสัตว์เข้าช่องฟรีดอีกแล้วค่ะวันนี้ได้กุ้งตัวเบิ่มเทิ่มมาเลยทุกคนกดมาจุกๆ3 โลแกะกันเพลินเลยค่ะมีคลิปแกะกุ้งแยกด้วยนะถ้าเกิดใครอยากดูเพลินๆก็ไปดูได้นะคะล้างให้สะอาดผึ่งให้แห้งจากนั้นก็ไปแพ็คอย่างอื่นต่อทำการเอาปลาใส่ถุงค่ะเพราะว่ากล่องที่เรามีปลาไม่สามารถเข้าได้เนาะจากนั้นเราก็จะไปแพ็คสันในหมูไม่ใช่สิสันนอกหมูสไลด์แล้วก็มีกระดูกหมูแล้วก็อกไก่ก็คือปั่นไปทั้งอกคนเดี๋ยวมีคลิปรีวิวน้องเครื่องปั่นแย่ด้วยนะคือจะบอกว่ากิ๊กการ์ดมากชอบมากดีมากอ่ะกุ้งพอแห้งเสร็จแล้วก็มาเรียงใส่กล่องแบบนี้จากนั้นก็เรียงเข้าช่องฟิตกันเลยค่ะแบบนี้เลยเก็บใช้ยาวๆ